โทรศัพท์ corby 2 นะครับจากเว็บไซต์ Scooty นะครับโทรศัพท์เล่น Angry Bird ได้สมบูรณ์แบบนะครับเป็นตัวเดียวที่ค่อนข้างจะเล่น Angry Bird ได้ค่อนข้างดีนะฮะและราคาก็แสนถูกกดเปิดเครื่องกดตรงนี้นะครับกดค้างเข้าไปเราจะมาลองทำการเล่น Angry Bird นะครับหลังจากเปิดเครื่องครับจะมีเกมหลายเกมนะครับแล้วก็จะมี Angry Bird มีเกมฟุตสไลด์นะครับแล้วก็พวก MSN Facebook นะครับ Sky ก็ใช้ได้นะครับกด Angry Bird เข้าไปนะครับการตอบสนองค่อนข้างดีนะครับก็กดเข้าไปนะครับเกม Angry Bird นะครับจากโทรศัพท์ corby 2 นะครับโอเคแล้วเราเป็นออกนะครับแล้วก็กดออกนะครับแล้วก็เป็นเกมฟุตสไลเซอร์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังสามารถที่จะดาวน์โหลดเกมเพิ่มเติมได้นะครับนี่เกมฟุตสไลเซอร์นะครับเกมฟุตสไลเซอร์นะครับไว้เล่นชิวๆนะครับแล้วก็เกมตัวนี้นะครับจากนั้นมาดูเกมตัวนี้ครับเกมตัวนี้มันไม่ใช่เป็นเกมมันแบบแนวคลายเครียดนะฮะสำหรับคุณผู้ใหญ่นิดนึงนะครับเนี่ยถกกระโปรงครับมีแค่นี้ครับมีแค่นี้เกมนี้มีแค่นี้แหละครับอีกอันหนึ่งก็เป็นเกมระบายสีครับระบายสีมีแค่นี้ครับมีแค่นี้เลือกคนได้แล้วก็เกมแมวพูดนะฮะมีแค่นี้นะครับเกมมันแล้วก็เราสามารถที่จะใช้Skype ได้นะครับ Twitter MSN Facebook แล้วก็ Yahoo นะฮะเล่นเว็บไซต์ผ่านเว็บนะครับแล้วก็ตัวกล้องถ่ายรูปฟังวิทยุได้แบบไม่ต้องใส่หูฟังนะครับแล้วก็ดูวิดีโอได้แล้วก็เล่นทีวีอนาล็อกได้นะครับแล้วก็กล้องถ่ายรูปเนี่ยเป็นกล้อง5 ล้านของแท้นะฮะพอเรากดเข้าไปเนี่ยครับกล้อง5 ล้านเนี่ยมันจะดูที่ตรงข้างล่างเนี่ยมันจะเขียนว่า2048คูณ1536นะครับตรงนี้นะฮะถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้กดเทคช็อตตรงนี้ตั้งเวลาถ่ายรูปได้ด้วยนะครับตัวนี้มันเจ๋งมากเลยนะฮะโทรศัพท์ corby 2 นะครับจากเว็บไซต์ scooty.com นะครับ